เรื่องของปฏิปทาการไม่ยึดมั่นในนิพพานนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยใช้3ปฏิปทานะในพระสูตรที่ พระองค์ให้เราเนี่ยให้ทราบว่าไม่ยึดมั่นในนิพพานเนี่ยจะอยู่ในปฏิจจสุบาทหน้าประมาณ420บวกลบนิดหน่อยนะในตัว อยากให้พวกเราอ่านพระสูตรเนี่ยทบทวนให้มากคนที่อ่านถึงพระสูตรนี้นะก็จะทราบถึงการที่พระศาสดาเนี่ยให้เราไม่ยึดมั่นในนิพพานนะที่จะขึ้นให้ดูนะ พระองค์บอกว่าในต้นพระสูตรเนี่ยจะบอกถึงตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยรู้ชัดแจ้งซึ่งดินนะโดยความเป็นดินย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งดินไม่สำคัญมั่นหมายในดินโดยความเป็นดินหรือดินว่าของเราไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งดินนะเพราะดินเป็นสิ่งที่ตถาคตได้รู้โดยรอบแล้วนะและเพราะพระองค์เห็นว่านันทิคือความเพลินเนี่ยเป็นมูลแห่งความทุกข์นะเพราะมีภพจึงมีชาติพอมีนันทิเนี่ยมันจะทำให้สร้างภพขึ้นมาเหมือนกับพระสูตรที่พระองค์บอกว่าเมื่อเราเพลินเนี่ยจะเห็นสมุทัยเมื่อเห็นสมุทัยการเกิดพวกนั้นคือภพเกิดแล้วนะเมื่อมีภพจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วสัตตานังโผล่มาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยสัตตานังสัตว์ผู้เกิดแล้วก็คือสัตว์ที่เข้าไปยึดภพไปสร้างการเกิดขึ้นมานะอันนี้พูดเรื่องดินน้ำไฟลมตรัสเหมือนกันเป๊ะเปลี่ยนแต่น้ำแต่ไฟแต่ลมภูตสัตว์เทพประชาบดีพรหมอาภัสรพรหมสุภกินนหพรหมเวหภละอภิภูอากาสานัญจายตนะนะจบอภิภูปรพรหมก็ขึ้นมาเป็นอากาสานัญจายตนะนะเป็นสมาธิในระดับอรูปสัญญาขั้นที่หนึ่งพระองค์ก็ไม่เพลิดเพลินนะซึ่งอากาสา ไม่สำคัญมั่นหมายในอากาสาขึ้นมาวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอันนี้เราจะเห็นอีกว่าถ้าเราไปใช้คณิกะอุปจารัปปนาเนี่ยมันจะคนละเรื่องกันเลยจะไม่สอดรับกับพระสูตรใดสักพระสูตรหนึ่งเพราะพระองค์จะใช้แค่9สมาธิ9ระดับนี้ตลอด จากนั้นจะเห็นว่ากลับมาที่การเห็นรูปนะด้วยตาฟังเสียงด้วยหูนะกลับเข้ามาอยู่ในเรื่องของตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจนี่พระองค์ไล่ความละเอียดมานะไล่จากหยาบมาละเอียดขึ้นมาเรื่อยๆนะนั่นแสดงว่าให้เราเห็นว่ารูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูเนี่ยการสัมผัสในอายตนะทั้ง6เนี่ยถ้าเราพิจารณาตรงเนี้ยมันละเอียดกว่าการที่เราได้เนวสัญญานาสัญญายตนะอีกนะเพราะขนาดเนวสัญญานาสัญญานะกลับมาพิจารณารูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูไล่มาทุกอายนะนั่นคืออะไรกำลังเข้าถึงวิญญาณตัววิญญาณนะจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปสู่เรื่องของเอกภาวะพอเห็นว่าวิญญาณเนี่ยวนอยู่ในขันธ์ทั้ง4หรือเข้าไปอยู่ในอายตนะทั้ง6อย่างนี้ก็จะรู้จักเอกภาวะก็คือรู้จักวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้แล้วก็รู้จักนานาภาวะธาตุที่วิญญาณเข้าไปรู้4ธาตุอย่างนี้รู้จักสภาพภาวะรู้จักทั้งวิญญาณแล้วก็สิ่งที่วิญญาณเข้าไปรู้คือวิญญาณกับนามรูปนี่เริ่มรู้ปฏิจจะทั้งสายแล้วเห็นไหมวิญญาณกับนามรูปทำงานกันอย่างไรจากนั้นเนี่ยพอรู้ครบหมดเนี่ยเลยนี่ก็คือนิพพานละนะพระองค์ก็ตัดย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพาน
โดยความเป็นนิพพานครั้นรู้แจ้งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานพระสูตรนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบว่าเมื่อถึงนิพพานแล้วเนี่ยอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายจะไม่ยึดในนิพพานนะการไม่ยึดในนิพพานก็มีแง่มุมในการไม่ยึดคือไม่หมายมั่นซึ่งนิพพานนะไม่หมายมั่นในนิพพานไม่หมายมั่นโดยความเป็นนิพพานคิดว่านิพพานเป็นเราหรือคิดว่าแหมอยากจะถึงนิพพานนะหรือไม่หมายมั่นในนิพพานเนี่ยรับสัมผัสซึ่งนิพพานแล้วก็โอ้โหหมายมั่นอยู่ในนั้นนะแล้วก็ไม่เห็นว่านิพพานเป็นของเรานะไม่จองนิพพานมาเป็นเจ้าของว่าอันนี้ของเรานะและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานองค์ใช้5ตัวนี้5นัยยะตัวเนี้ยมันรวม3ปฏิปทาเข้าไป มันรวม3ปฏิปทาเข้าไปคืออย่างไรจะให้ดูปฏิปทาแรกปฏิปทาแรกก็คือปฏิปทานะเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ขันธ์ห้าหรือสังคตธรรมขันธ์ห้าสังคตธรรมอันเดียวกันนะจะมี4แง่มุมตัวนี้ซึ่งพระองค์จะใช้คำว่าขันธ์ธาตุอายตนะนะคือย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะไม่สำคัญมั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะไม่สำคัญมั่นหมายขันธ์ธาตุอายตนะว่าของเราตัวสีแดงที่เห็นเนี่ยนะเป็นคีย์เวิร์ดของปฏิปทาตัวนี้นะซึ่งเดี๋ยวพระองค์จะเปลี่ยนคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะเนี่ยเป็นนิพพานเมื่อถึงนิพพานนะจะดึงคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะออกที่เหลือพูดเหมือนเดิมหมดแล้วใส่คำว่านิพพานไปแทนไปดูปฏิปทาที่ไม่ยึดนิพพานเห็นไหมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราเนี่ยเราดูจะเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยหลักในการเชื่อมคำของพระองค์เนี่ยนะเวลาพูดเนี่ยพระองค์จะพูดซ้ำเวลาพระเจ้าพูดซ้ำเนี่ยอย่าเบื่อให้สังเกตในจุดที่พระองค์พูดซ้ำนั่นแหละมันมีอะไรหายไปมีคำอะไรใหม่โผล่ขึ้นมานะมันจะเชื่อมโยงกันอย่างนี้ดังนั้นถ้าเราดูในภาพเนี่ย เราจะเห็นว่าพระองค์เนี่ยดึงคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะออกแล้วใส่คำว่านิพพานเข้าไปแทนนะนี่คือการไม่เข้าไปยึดนิพพานเราจะทำสีตรงคำว่าย่อมไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานให้จางลงเห็นไหมเพื่อให้เห็นว่าอันเนี้ยปฏิปทา4บรรทัดแรกเนี่ยคือเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนะให้เน้นไปที่4ตัวแรก4บรรทัดแรกซึ่งในโดยความเป็นว่าของเรานะลองกลับไปดูปฏิปทาเพิกถอนอีกทีเห็นนะไม่สำคัญมั่นหมายนะซึ่งในโดยความเป็นว่าของเราขันธ์ธาตุอายตนะนะลองกลับมาดูนิพพานอีกทีหนึ่งเห็นนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งในโดยความเป็นว่าของเราแต่เปลี่ยนขันธ์ธาตุอายตนะเป็นนิพพานอันนี้จึงเป็นเหตุว่าทำไมต้องจำให้ได้ถ้าจำได้โยมจะโยงได้เร็วมันจะอยู่ในใจจะเห็นเลยปึ๊บเนี่ยทีนี้ไปดูปฏิปทาตัวที่2 ใน5บรรทัดเนี่ยที่ไม่ยึดนิพพานเนี่ย4บรรทัดแรกเป็นปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนะอีกปฏิปทาหนึ่งคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะปฏิปทาที่2ก็คือรูป
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเนี่ยนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราซึ่งปฏิปทานี้แทบไม่มีใครเอามาพูดเลยในยุคปัจจุบันกับยุคที่ผ่านมาความรู้เราจะสุดแค่อนัตตาคืออนิจจังทุกขังอนัตตารู้มันแค่เนี้ยนะสามตัวนี้เราจะไม่รู้ไม่มีใครเคยมาเปิดธรรมตรงนี้นะทีนี้ พระสูตรนี้ก็มีเป็น100พระสูตรเหมือนกันนะที่พระองค์ตรัสว่ารูปไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราสามตัวเนี้ยสามแง่มุมตรงเนี้ยเรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาต้องจำให้แม่นนะเดี๋ยวดูให้ดีว่าพระองค์เนี่ยจะตัดบรรทัดล่างออกไปตัดคำว่านะเมโสอัตตาคือนั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยออกแล้วใช้แค่2บรรทัดแรกในการที่จะเป็นปฏิปทาในการไม่ยึดนิพพานนะทีนี้เราไปดูการไม่ยึดนิพพานนะ นี่เห็นไหมว่าย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานในสี่บรรทัดแรกนั่นแหละ2บรรทัดท้ายเนี่ยมันจะไปเหมือนกับปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะลองไปดู4บรรทัดแรกเมื่อกี้ข้างบนเห็นไหมซึ่งในโดยความเป็นว่าของเราทีนี้2บรรทัดโดยความเป็นกับว่าของเราเนี่ยนะเลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ยมันคืออันนี้ นะและมันคือ2ตัวลองขยับไปเมื่อกี้โดยความเป็นนะนั่นไม่ใช่เป็นเรากับโดยความเป็นเมื่อกี้มันก็คืออันเดียวกันนะว่าไม่สำคัญมั่นหมายนะนั่นไม่ใช่เป็นเราหรือคิดว่านิพพานเป็นเรานะแล้วก็นั่นไม่ใช่ของเรานะถัดมาก็จะเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราเห็นนะมันจะซ้ำกันตรงนี้ขยับไปทางขวาเห็นนะว่าของเราไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราข้างบนก็โดยความเป็นนิพพานหรือนิพพานเป็นเราทีนี้ปฏิปทาที่3ลองไปดูปฏิปทาละนันทิปฏิปทาการละนันทิในพระสูตรของละนันทิก็คือที่ใช้กับขันธ์ห้าเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีหลุดพ้นแล้วมาเจอพบสภาวะนิพพานกลับมาฟังนิพพานอรหันต์ขีณาสพก็ย่อมไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานนะดังนั้นละนันทินี่ยาวไปยันนิพพานเลยนะเครื่องมือเดียวนี่ใช้ได้ตั้งแต่ขันธ์ห้าไปยันนิพพานจึงบอกว่าปฏิปทานี้โดดเด่นมากแต่กลับไม่มีใครเข้าไปเห็นแง่มุมตรงนี้ไม่มีการนำมาสอนเลยนะ นี่คือ3ปฏิปทาที่ใช้ในการไม่ยึดนิพพานนะจะเห็นว่าไม่มีเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตามีแค่นี้ในการไม่ยึดนิพพานตอนนี้เหตุผลทำไมพระตถาคตเนี่ยดึงนะเมโสอัตตาออกทำไมถึงดึงนะเมโสอัตตาออกว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเราในการพิจารณาขันธ์ห้าพอมาพิจารณานิพพานจะบอกว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเราก็ไม่ได้เพราะว่านิพพานไม่ปรากฏมีการเกิดตัวตนไม่มีให้เรียกว่าตัวนี่จะเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยละเอียดทุกคำพูดจริงๆนะลองไปดูสังคตะอสังคตะนะให้เราทราบว่าขันธ์ห้าก็คือสังคตธรรม
สังคตธรรมกับอสังคตธรรมอสังคตะเฉยๆในบาลีจะใช้สังคตธรรมแล้วก็ใช้อสังคตะนะจะเห็นว่าสังคตธรรมเนี่ยก็คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏตรงนี้ต้องจำให้ได้ให้ชัดว่าขันธ์ห้าเนี่ยมีสัจจะความจริงคืออย่างนี้การบัญญัติตัวตนหรืออัตตาการบัญญัติอัตตาเนี่ยจะต้องบัญญัติจากการเกิดปรากฏถ้าเกิดไม่ปรากฏเนี่ยจะบัญญัติอัตตาไม่ได้การบัญญัติจะมีขึ้นไม่ได้เลยโยมจะเรียกว่าผ้าต้องมีผ้าไว้ให้เห็นเรียกหนังสือต้องมีหนังสือเรียกอากาศต้องมีอากาศเรียกอะไรจะบัญญัติอะไรต้องมีสิ่งนั้นปรากฏการเกิดขึ้นมาให้เห็นสักนิดหนึ่งส่วนอสังคตะณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมนัตถิตัสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏดังนั้นสภาวะนี้จะตั้งอยู่อีกกี่แสนกี่ล้านปีก็ตามไปเห็นก็คือเหมือนเดิมนะเข้าไปพบก็คือเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเราเห็นภูเขานะผ่านไปพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีก็แปรเปลี่ยนเปลี่ยนในฝั่งสังคตธรรมเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนหมดเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆนั่นคือเมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลาไม่อยู่นิ่ง ความจริงตรงนี้ต้องเข้าใจซึ่งเป็นทั้งรูปและนามขันธ์ทั้งห้าเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะดังนั้นขันธ์ห้าจึงตกอยู่ในสามัญลักษณะว่าเกิดมาแล้วจึงเป็นอนิจจังแปรเปลี่ยนอนิจจังหรือว่าโยก็คือเหมือนกันเสื่อมปรากฏหรืออนิจจังคือเปลี่ยนแปลงนะดังนั้นให้เราทราบว่าเกิดนะหรือสมุทัยหรืออุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏหรือสมุทัยมีเกิดพอเกิดมาแล้วมีอะไรอนิจจังคือเสื่อมหรือว่าโยนะจากเสื่อมแล้วไม่หยุดเสื่อมต่อเรื่อยๆคือทิฏตัสสะอัญญตตังปัญญายติเสื่อมอยู่ตลอดเมื่อเสื่อมตลอดเนี่ยที่สุดก็คือนิโรธดับนิโรธดับดังนั้นเวลาพูดถึงสังคตะเนี่ยจะพูดหลายมุมเช่นพูดมุมของเกิดกระดับไม่พูดเรื่องเสื่อมเกิดกระดับเราก็จะเข้าใจว่าก่อนดับมันต้องเสื่อมแน่เลยหรือพูดอีกนัยยะหนึ่งตัวนี้ก็คือเกิดเสื่อมเรื่อยๆแต่ไม่พูดดับเห็นไหมไม่พูดดับอีกนัยยะหนึ่งจะพูดเสื่อมนะดับอนัตตาไม่พูดเกิดเห็นไหมเพราะสิ่งที่จะเสื่อมต้องเกิดปรากฏอยู่แล้วก็จะพูดอนิจจังทุกขังคือดับแล้วก็ ขยับขึ้นไปนิดหนึ่งคืออนัตตาตัวตนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยที่เราเรียกว่าตัวอัตตาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีขึ้นมาสักพักหนึ่งเสื่อมแล้วก็หายไปสิ่งที่เกิดขึ้นมามีเสื่อมแล้วหายไปเนี่ยคือนิยามของคำว่าอนัตตานะอนัตตาไม่ใช่ไม่มีหรือไม่ใช่มีจริงแต่มีขึ้นตั้งอยู่หายไปให้เราชัดเจนในความหมายของคำว่าอนัตตาซึ่งพระศาสดาใช้ความหมายของอนัตตาตรงนี้ก็เป็นร้อยพระสูตรเหมือนกันดังนั้นไม่เคยใช้คำว่าอนัตตากับสิ่งที่ไม่มีการเกิดปรากฏแม้แต่ครั้งเดียวอนัตตาจึงไม่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติฝ่ายอสังขตะเลยไม่เกี่ยว เหมือนกับคำว่าทุกข์จะไม่เกี่ยวข้องกับอสังขตะอสังขตะไม่มีทุกขังไม่มีทุกข์อสังขตะไม่มีอนัตตาอสังขตะไม่มีอนิจจังนะเพราะอสังขตะเกิดไม่ปรากฏเข้าใจไหมนี่ไปช้าๆเข้าใจตามให้ดีๆนะนี่นะตอนนี้ไปดูภาพรวม พอไปดูภาพรวมของการไม่ยึดนิพพานก็จะแยกให้เห็นได้อย่างนี้นะปฏิปทาแรกนะ4บรรทัดแรกคือปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงคือตัวนี้
โยงลงค่อยๆไล่โยงให้เห็นกลับไปสู่ภาพเดิมนะ เห็นนะ4 บรรทัดแรกคือปฏิปทานะกลุ่มแรกคือ01เนี่ยปฏิปทาที่1นะนี้ปฏิปทาที่2นะลองดูปฏิปทาที่2นะตัวนี้ไม่สำคัญมั่นหมายนะโดยความเป็นนิพพานนิพพานว่าของเรานะจะเหมือนกับ2 นัยยะแรกของดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะปฏิปทาที่3นะละนันทิตัวนี้นะก็คือจะเหมือนกับตัวนี้นะสิ้นไปแห่งนันทิราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นนี่คือการไม่ยึดนิพพานใช้อย่างนี้ไม่มีพระสูตรอื่นเลยแม้แต่พระสูตรเดียวที่ตรัสเกี่ยวกับการไม่ยึดนิพพานมีตัวนี้ตัวเดียวนะไม่สามารถอ้างจากพระสูตรใดๆได้หมดแล้วนะไม่เคยเจอพระสูตรอื่นนะแต่พระสูตรนี้จะพูดซ้ำกันหลายเที่ยวหลายรอบนะคิดว่าตรงนี้คงพอได้ความเข้าใจก็ต้องไปทบทวนซ้ำหลายๆเที่ยว